ว้าวยิ่งทายิ่งหอมใช่ทายิ่งหอมทาอีกสวัสดีค่ะวันนี้พี่จะมาทำขนมแพรเซลแอนตี้แอนนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยมีเบกกิ้งโซดา100 กรัมมียีสต์11 กรัมมีแป้งแอนตี้แอร์200 กรัมก็เตรียมอุปกรณ์แล้วเรามาเริ่มทำกันเลยนี่พีชก้อนเรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นที่1เราต้องเตรียมน้ำประมาณอุณหภูมิประมาณ 35-40 องศานะคะขั้นที่2เดี๋ยวเราจะเทยีสต์ลงไปเลยและเดี๋ยวเรานี่นะคะเดี๋ยวเราจะเทลงไปเลยเทแล้วก็เอาครบเวลาแล้วก็จะมาผสมกับแป้งและจากนั้นเราก็จะเอาน้ำยีสต์ใส่ลงไปเลยน้ำที่มียีสต์ผสมใส่และจากนั้นก็จะผสมแล้วเพื่อเป็นจนกว่าจะกลายเป็นก้อนโดนะคะพอมันเข้ากันแล้วเดี๋ยวเรามานวดเนื้อนะคะประมาณ 5-7 นาทีนะคะและจากนั้นเราก็จะพักไว้ประมาณเราจะพักไว้ 90 นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ 90 นาทีเดี๋ยวเราจะดูว่าแป้งมันฟูได้ขนาดไหนกันอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมขั้นตอนต่อไปก็คือแป้งที่ทำไว้แล้วเบกกิ้งโซดากับน้ำร้อนแล้วก็เนยที่ละลายไว้แล้วจากนั้นก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปในนี้แล้วก็คนให้เข้ากันเลยเดี๋ยวเรามาชั่งดูนะครับ เพราะว่าเราต้องแบ่งแป้งชิ้นละ 50 กรัมเดี๋ยวเรามาชั่งกันเลย412 กรัม